คุณติดรสหวานกันไหมครับที่เราชอบแซวๆกันว่าหวานตัดขาเนี่ยรู้ไหมครับว่าค่าน้ำตาลในเลือดมันต้องเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็นเบาหวานคำตอบคือ126มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไปครับแต่อย่าเพิ่งวางใจไปครับถึงขาของพวกเราเนี่ยยังอยู่ดีแต่ไต่เกิน100เนี่ยก็ถือว่าเสี่ยงแล้วนะฮะเส้นทางสู่เจ้าชายเบาหวานเจ้าหญิงอินซูลินเนี่ยรอเราอยู่แล้วเรื่องนี้เราจะรู้ไปทำไมครับที่ผมชวนขู่ก็เพราะว่าโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกินเนี่ยมันกำลังเป็นปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงขึ้นทุกทีครับเพราะจำนวนคนป่วยเนี่ยมันเยอะขึ้นมากครับเอาแค่โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยคนไทยเดินมา4คนหนึ่งในนั้นต้องเป็นความดันไปแล้ว1คนครับเรียกว่าถ้าให้นับนิ้วเนี่ยคนรู้จักของเราจะต้องเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นเบาหวานความดันมะเร็งปอดหรือว่าแค่โรคอ้วนบ้างใช่ไหมล่ะครับและความน่ากลัวของมันก็ไม่ใช่แค่จะส่งผลเฉพาะกับคนนั้นๆอย่างเดียวตอนนี้มันลามไปยังระบบสุขภาพและเศรษฐกิจของเราอีกด้วยชนไอล่าก็กำลังมีภาวะไตวายโรคพวกนี้เขาเรียกรวมๆกันว่าโรค NCD ครับคือเป็นโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังครับหรือ non communicable disease ที่คนไทยป่วยกันเยอะๆก็คือพวกโรคระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดครับเรียกง่ายๆคือโรคที่เกี่ยวกับความดันครับเป็นกันอยู่14ล้านคนนะครับส่วนอีกกลุ่มที่เป็นกันเยอะคือพวกโรคเมตาบอลิกครับก็คือพวกที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญอาหารในร่างกายเนี่ยแหละครับสุดฮิตก็ตัวนี้เลยครับเบาหวานโรคอ้วนไขมันในเลือดสูงแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือพวกมะเร็งชนิดต่างๆครับแล้วก็พวกโรคทางเดินหายใจครับซึ่งก็ตามชื่อนะครับมันเป็นโรคประจำตัวเรื้อรังยาวนานมันไม่ติดต่อไปสู่ผู้อื่นซึ่งใครเป็นก็รับผลเองคนเดียวครับเต็มๆฮะแต่ก็อย่างที่บอกครับตอนนี้คนไทยตายเพราะโรค NCD เนี่ยเยอะมากที่สุดแล้วครับมากกว่าโดนรถบรรทุกชนตายครับถ้าตามสถิติแล้ว Big Mac ก็อดไปเกิดเป็นผู้กล้าต่างโลกแต่ว่าเป็นผู้สะสมน้ำตาลตายในโลกนี้แทนครับ ซึ่งเจ้าโรค NCD เนี่ยครับมันเกิดจากปัจจัยที่ซับซ้อนครับมีตั้งแต่พันธุกรรมสรีรวิทยาสิ่งแวดล้อมแต่ว่าถึงความเสี่ยงแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันแต่ว่าจำนวนไม่น้อยเลยนะครับเกิดขึ้นจากพฤติกรรมการกินของเราเนี่ยแหละครับโดยเฉพาะคนไทยที่ชอบกินรสจัดสุดๆนะครับถ้าสังเกตเรามักจะชอบอาหารรสเข้มข้นกันใช่ไหมล่ะครับไหนจะวัฒนธรรมน้ำจิ้มชาบูบุฟเฟ่หมาล่าโอ้ชานมก็แสนจะหวานมันอร่อยเกินห้ามใจพอกินบ่อยๆเข้าลิ้นก็ยิ่งต้องการรสจัดขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีช่วงพักครับส่งผลให้เลือดเนี่ยข้นจนความดันสูงหรือว่าเป็นเบาหวานครับผมติดตาม Facebook ของคนไทยคนหนึ่งที่ไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นมาถึง20ปีครับพอตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่ไทยมีประสบการณ์ culture shock ที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือว่าแม้กระทั่งของกินที่ญี่ปุ่นมากๆอย่างวาซาบิเนี่ยครับพอมากินที่ไทยเนี่ยปรากฏว่ามันฉุนกว่ากินที่ญี่ปุ่นอีกครับหรือว่าอย่างมัทฉะตอนนี้มันต้องอ่านว่าอะไรนะมัทฉะมัทจะมัทจะมัทจะถูกแล้วครับชาเขียวเนี่ยแหละครับที่ไทยก็ลดเข้มกว่าญี่ปุ่นมากเหมือนกันเกตพิธีการอะไรก็ไม่รู้เนาะโอเคสมมุติว่าเราป่วยเป็นโรคในกลุ่ม NCD แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่แน่นอนครับว่าอย่างแรกก็ควรจะรีบปรับพฤติกรรมการกินให้เหมาะสมแล้วก็พยายามออกกำลังกายครับเพราะว่าถ้ายังกินแบบเดิมเนี่ยโอกาสที่โรคมันจะเรื้อรังและลุกลามไปสู่โรคอื่นเนี่ยก็มีสูงมากส่วนเตรียมเงินยังไงข่าวดีก็คือว่ามันเป็นโรคที่มีสิทธิบัตรทองครอบคลุมครับดังนั้นถ้าคุณเข้าไปที่โรงพยาบาลรัฐก็จะสามารถบรรเทาค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ไปได้ครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับระหว่างทางมันมีแน่นอนอยู่แล้วครับอย่างเช่นเบาหวานหรือความดันก็ควรจะมีเครื่องวัดค่าน้ำตาลหรือเครื่องวัดความดันไว้ติดบ้านบ้างเพราะการตอบสนองของโรคต่อพฤติกรรมของเราเนี่ยมันค่อนข้างเร็วครับจะได้รู้ได้ว่าอาการกำลังรุนแรงแค่ไหนจะได้ปรับยาให้ถูกต้องครับเมื่อก่อนเครื่องนึงก็อาจจะสักหลักพันบาทเดี๋ยวนี้ดีหน่อยครับมีของนำเข้าจากจีนราคาถูกลงหรือว่าก็ยังมีค่าใช้จ่ายแฝงอื่นๆอีกครับสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องพิถีพิถันในการเลือกรองเท้าให้มิดชิดจะได้ไม่เกิดแผลที่เท้าเป็นต้นใช่ครับมันตัดขากันจริงๆนะครับคือถ้าปล่อยให้มันมีแผลที่ขาขณะเป็นเบาหวานเนี่ยครับเลือดมันจะไหลเวียนไม่ดีทำให้ติดเชื้อง่ายครับก็ขาเน่าครับค่าใช้จ่ายที่มีมูลค่าสูงอีกอย่างก็คือเวลาครับพูดง่ายๆก็คือใช้เวลาแลกกับเงินที่จ่ายน้อยลงครับอย่างที่บอกไปตะกี้นะครับว่าการเข้าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ซึ่งก็หมายความว่าไปหาหมอทีนึงเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบทั้งวันแหละครับไหนจะค่าเดินทางไหนจะต้องขอลางานที่เป็นประจำอีกมันก็อาจจะกระทบงานได้ยิ่งถ้าคุณเป็นคนหาเช้ากินค่ำไม่ได้ทำงานวันนึงเนี่ยเท่ากับขาดรายได้
นั่นแหละครับที่สร้างความลำบากที่สุดแต่ถ้าจะบอกว่าบัตรทองจ่ายให้แล้วป่วยแล้วก็มันก็พอรับได้แหละมันก็ไม่ถูกต้องสักทีเดียวครับเพราะว่าคุณก็ยังต้องทำงานเสียภาษีให้กับประเทศนี้อยู่ยังไงล่ะครับและภาษีของคุณเนี่ยมันก็จะถูกแปลมาเป็นงบประมาณด้านสาธารณสุขเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับมันเริ่มจะไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียวแล้วครับเดากันเล่นๆครับว่าทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆของบัตรทองหรือเงินสปสชเนี่ยครับเป็นค่ารักษาโรค NCD ของคนไทยไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับคำตอบก็คือ 52% ครับหรือเกือบ 80,000 ล้านบาทครับซัดไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของงบทั้งหมดเลยฮะซึ่งจริงๆก็มีข่าวหนึ่งครับที่บอกว่าใช้ไปถึง 70% เลยนะครับแต่ว่าข่าวนั้นรายละเอียดมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับแต่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าภาครัฐเนี่ยแบกค่าใช้จ่ายในส่วนของโรคเนี้ยเยอะมากแล้วแบบนี้เศรษฐกิจจะเหลือเหรอครับนอกจากค่าใช้จ่ายที่รัฐต้องดึงมาดูแลเนี่ยมันก็ยังแปลว่าคนที่ควรจะทำงานได้เนี่ยก็ต้องลางานเพราะป่วยยังไม่นับว่ามีจำนวนไม่น้อยที่ทุพพลภาพหรือว่าเสียชีวิตไปก็มีครับผมแถมให้อีกตัวเลขหนึ่งครับจากข้อมูลกลางเนี่ยพบว่าปีนี้คนไทยตายด้วยโรค NCD คิดเป็น81%ของการเสียชีวิตทั้งหมดนะครับหรือมากกว่า 400,000 คนครับดูจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยก็แนวโน้มมีแต่จะเพิ่มขึ้นด้วยครับนี่ถ้าผมเป็นคนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็คงปวดหัวหนักแล้วนะครับการจัดสรรงบมาช่วยซัพพอร์ตคนไทยให้รอดให้มีชีวิตที่ดีมาช่วยรันเศรษฐกิจประเทศต่อไปเนี่ยก็เป็นภารกิจที่ต้องทำอยู่แล้วแต่อันนี้มันเป็นกันเยอะเกินนะครับแบกกันหลังแอนแล้วเนี่ยทำให้ลำบากในการจัดสรรไปดูแลส่วนอื่นๆอย่างมากครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าไอ้โรคพวกนี้มันไม่เหมือนโรคหวัดโรคไข้ที่เราป่วยกันได้โดยไม่รู้ตัวครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของเราเองครับดังนั้นไอ้การแก้แบบเชิงรุกเนี่ยก็อาจจะเป็นคำตอบครับสวัสดีครับขออนุญาตตุด เชิญเลยครับ ดื่มบนรถ จับจริงแค่ดื่มบนรถ ถ้ายังจำกันได้ช่วงหนึ่งเนี่ยเราเคยรณรงค์กันเรื่องแอลกอฮอล์กันหนักมากแล้วแนวโน้มของมันก็ลดลงได้จริงๆฮะหรืออย่างประเทศสิงคโปร์ก็เป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จครับเพราะเขาวางรากฐานให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีพร้อมกันหลายด้านครับด้านที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างการสู้โรค NCD ก็อย่างเช่นการออกแบบให้เมืองมีพื้นที่สีเขียวที่เดินได้ง่ายครับประชาชนจะได้หันมาเดินกันมากขึ้นแล้วก็มีอากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจกันครับนอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการฉลากอาหารและเครื่องดื่มที่เรียกว่า Nutrigrade ครับหรือว่า NG ครับอันนี้ก็ทำมาให้ดูง่ายๆเลยด้วยระบบสีครับเขียวคือดีต่อสุขภาพแดงคือแย่สินค้าตัวไหนเกรดตกไปอยู่สีแดงก็จะถูกห้ามโฆษณานะครับดังนั้นบริษัทต่างๆจึงต้องพยายามปรับสูตรลดน้ำตาลลดโซเดียมกันไปเองเพื่อที่ตัวเองจะได้ขายได้ดีมากขึ้นนะครับกลับมาดูความพยายามที่ผ่านมาในประเทศไทยกันนะครับแม้เมืองจะเดินยากลำบากเหลือเกินแต่มันก็ไม่ใช่ว่ากระทรวงสาธารณสุขเราจะไม่ทำอะไรเลยนะครับกรมสรรพสามิตก็มีการจัดเก็บภาษีความหวานในเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมน้ำตาลแล้วตั้งแต่ปี 2559 และตอนนี้ก็มีแนวคิดโครงการฟิตเนสคนละครึ่งครับหรือแนวคิด CCC ครับ Calorie Credit Challenge ครับก็คือใครเผาผลาญไปได้กี่แคลก็มาเอามาแปลงเป็นส่วนลดนู่นนี่ได้เพื่อจูงใจให้คนออกกำลังกายกันมากขึ้นด้วยจริงๆมันมีตัวเลขอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับคือเขาศึกษาพบว่า 55% ของผู้ใหญ่อ้วนเนี่ยเคยอ้วนตอนเด็กมาก่อนและถ้าเรารณรงค์กันไม่สำเร็จเนี่ยครับอีกสักประมาณ5ปีหลังจากนี้คนไทยที่เป็นผู้ใหญ่อายุ20ปีประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับที่จะมีสภาวะโรคอ้วนผู้ปกครองไทยบางคนอาจจะชอบให้ลูกตอนเด็กๆจ้ำม่ำน่ารักน่าชังตัวเป็นชั้นเป็นมิชลินใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่ทุกคนที่ตัวจะยืดเมื่อโตขึ้นครับแสดงว่าพฤติกรรมการกินบางอย่างเนี่ยมันฝังอยู่ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ของเราเองเหมือนกันครับที่อาจจะเป็นปัญหาก่อนหน้านี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยมีการจัดทำคู่มือเด็กไทยสูงแข็งแรงห่างไกล NCD ออกมาครับแล้วก็กำลังผลักดันให้บรรจุอยู่ในหลักสูตรสุขศึกษาของเด็กวัยเรียนกันอยู่ด้วยครับใครสนใจเนี่ยผมใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นแล้วนะครับหรือที่ดำเนินการไปแล้วเห็นผลมากๆเนี่ยอย่างเช่นคลินิกโรค NCD ครับแต่อันนี้ไม่ได้จะรักษาตามอาการนะครับแต่ว่าจะคอยให้ความรู้เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจริงๆด้วยซึ่งพอเปลี่ยนนิสัยการกินได้เนี่ยครับในระยะยาวก็จะสามารถลดยาที่กินและหยุดยาได้ในที่สุดแม้ว่าเทียบสัดส่วนกับคนที่ยังรับยาเท่าเดิมและเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยยังถือว่าคนที่ดีขึ้นมีส่วนน้อยครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มอะไรเลยฮะใครที่สงสัยว่ามุมขวาบนว่านับคาร์บคืออะไรครับอันนี้เป็นไอเดียมาจากคุณสมศักดิ์เทพสุทินครับที่สอนเรื่องการใช้ทัพพีวัดปริมาณข้าวที่กินครับข้าวมันคือแป้งที่สุดก็จะย่อยเป็นน้ำตาลครับซึ่งกินได้ปกตินะฮะแต่ถ้ากินเยอะไปไม่ระวังเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้น้ำตาลสูงเพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน
สำหรับคนหนุ่มสาวที่คุ้นเคยกับฟิตเนสก็พอจะนับคาร์บกันพอเป็นอยู่แล้วล่ะฮะสำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่คุ้นเคยหรือคนที่เพิ่งเริ่มดูแลเรื่องการกินเนี่ยการเทียบให้เห็นเป็นหน่วยทัพพีก็ช่วยเพิ่มความระมัดระวังได้ง่ายขึ้นเหมือนเป็นกระดุมเม็ดแรกในการสร้างความรู้ให้ประชาชนดูแลสุขภาพครับซึ่งวิธีการนี้เนี่ยได้รับการชื่นชมจากเจ้าหน้าที่ของสมาพันธ์เบาหวานนานาชาติ IDF ด้วยนะครับแต่ยังว่าครับถึงเรารู้แล้วว่ารัฐพยายามเริ่มรณรงค์แค่ไหนแต่ปากเนี่ยก็ยังเป็นปากของเราอยู่ดีครับมีแต่เราเท่านั้นที่ควบคุมได้ว่าเอาอะไรดีๆเข้าสู่ร่างกายชีทเดย์6 วันต่อสัปดาห์เนี่ยมันไม่ใช่นะครับผมรู้นะผมก็เคยซึ่งจากข้อมูลก็เห็นอยู่แล้วครับว่านอกจากจะได้ดูแลตัวเองแล้วเนี่ยเรายังช่วยดูแลสังคมให้ดีขึ้นด้วยครับภาษีของเราก็จะได้เอาไปใช้ในเรื่องสุขภาพอื่นๆอีกครับเพราะเรายังมีโรคแนวอื่นๆที่ยังควบคุมยากรอสังคมไทยอีกเยอะครับเขินมากครับที่ต้องจบว่าเริ่มได้ที่ตัวเราครับแต่สำหรับเรื่องนี้มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับดังนั้นเริ่มดูแลตัวเองกันนะครับไม่ต้องรอสุขภาพดีที่ต่างโลก